วัสดีครับกลับมาพบกับนายต้นไม้แกดเจ็ตนะครับวันนี้เราจะมาแกะ DVD เดี่ยวไมโครโฟนแผ่นสุดท้ายในสยามประเทศนะครับก็สั่งไปตั้งแต่ก่อนสิ้นปีนะครับก็เพิ่งจะได้รับวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเรามาแกะดูกันว่าอันนี้เป็นชุดตัว Limited Edition ตัวท็อปสุดเลยนะครับที่มีจำหน่ายก็สั่งมานะครับไม่รู้ว่าขายจำนวนเพียงแต่ว่าเท่าที่ทราบคือหมดแล้วนะครับหมดแล้วดูว่าข้างในมีอะไรบ้างอันแรกเลยครับเป็นใบเสร็จนะครับใบสั่งซื้อชำระเงินนู่นนี่นั่นนะครับครับก็มีซีลอีก1ชั้นนะครับปึ๊บเราจะแกะกรีดนะครับกรีดเพื่อไม่ให้เสียของเราควรจะกรีดยังไงดีก็มีบทบรรยายนะครับของลิขสิทธิ์แท้นะครับผมการพร้อมๆกันนะครับข้างในมีอะไรบ้างกล่องหนังไม่มีอะไรขาวๆก็นี่โอ้มีซีนี่เป็น DVD แผ่น DVD นะครับเป็นกล่อง DVD น่าจะมีแผ่นอยู่ในนี้ประมาณ 2-3 แผ่นไม่เป็นไรมี DVD 1 แผ่นนะครับนี้ชั้นต่อไปแวบเป็นหลังไมค์เป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือหลังไมค์ของโดมแต้พาณิชย์ Limited Edition นะครับน่าจะเป็นเรื่องเบื้องหลังของการทำงานนะครับทีนี้มีชั้นต่อไปอีกแป๊บก็จะมีเป็นน่าจะเป็นผ้าครับเป็นผ้าน่าจะใหญ่อยู่นะครับแล้วมีไมโครโฟนนั่นเองเป็น USB ไมค์นะครับเป็น USB ไมค์ปึ๊บและหมดแล้วเห็นบอกว่าจะมีเหรียญกล้าหาญก็ไม่มีนะครับเหรียญกล้าหาญสำหรับผู้ที่ซื้อ DVD หรือได้เฉพาะรุ่นเล็กกว่านี้แต่อันนี้ไม่มีแล้วนะครับเป็นกระดาษไม่มีแล้วยังไงกันก็สรุปโดยประมาณนะครับว่ามีเท่านี้ก็คือมีอาจจะอยู่ในนี้เดี๋ยวเราต้องแกะดูนี้ทีหนึ่งว่าในนี้เนี่ยจะมีเหรียญไหมเพราะคนที่ซื้อชุดเล็กเนี่ยก็จะได้นี้ก็ได้เหรียญด้วยแล้วต้องแกะดูนี้ว่ามีเหรียญไหมก็ไฟมันแกะเลยดีกว่านะครับมันจะต้องมีเหรียญกล้าหาญนะครับที่เขาว่าเราเป็นคนกล้าซื้อนี่ไงล่ะนะครับเหรียญกล้าหาญนะครับยอดคนส่วนเทคโนโลยีนะครับ2019นี่ยอดคนส่วนนี้เป็นเหรียญกล้าหาญนะครับที่ยังซื้อ DVD มาดูอยู่นะครับนี่ก็เป็นเข็มกลัดนะฮะเป็นเข็มกลัดติดอันนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อ DVD แผ่นแท้นะครับตรงนี้ก็เป็นผ้านะครับทำดูข้างใน DVD ก็จะมี2 แผ่นนะครับนี่2 แผ่น
ซ้อนนี่2แผ่นสรุปก็คือมีเหรียญในกล่อง DVD นะครับก็มีเหรียญมีแผ่นซีดี2แผ่นนะครับนี่แล้วก็ในลิมิเต็ดก็จะมีหนังสือนะครับเบื้องหลังเป็น Limited Edition เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็มีผ้าครับผ้าอีก1ชิ้นและก็ USB นะครับComedy 12เป็นรูปไมค์นะครับเป็นพวงกุญแจด้วยแล้วข้างในก็เป็น USB นั่นเองความจุเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับไม่สำคัญก็คือเป็นของที่ให้มาในกล่องที่เป็นกล่อง Limited Edition นะครับทั้งหมดในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมนะต้นไม้แกดเจ็ตคราวหน้ามีอะไรมาแกะให้ดูติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับ